ส่เห็ดเข้าไปแล้วทุกคนแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักสะแงงนาน่ากินบ่จ้าทุกคน แซ่บแซ่บใส่ปลาร้านัวแกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านเฮาใส่ปลาร้าใส่ผักขะแยงหอมห่วยๆเลยจ้าทุกคน